งปอก2นี่ใส่กล่องไม่เผ็ดนะใส่จานปกติต้มยำก็ต้องเยอะเข้าข้างมานะเดี๋ยวเราจะกระทะเลยโอ้ย
ไข่ดาวครับมาเอา
ที่เดียวสามมาเลยเนาะสิ